แล้วทำไมผมถึงต้องเรียกคุณมาเป็นคู่ชีวิตของผมชีวิตหยกลำบากมาทั้งชีวิตชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ขอกลับไปลำบากอีกแล้ว CVM ฟิล์มเอาล่ะครับขอบนโต๊ะที่พวกคุณเห็นทั้งหมดนี้คือสินสอดที่ผมเอามาให้พวกคุณได้เลือกเชิญพวกคุณทั้ง3คนเลือกของที่ตัวเองอยากได้ได้เลยครับว่าพวกคุณเรียกอะไรกันไปบ้างผมว่าก่อนใช่ไหมคะหรือว่าผมหยกคะขอว่าก่อนนะคะของหยกเถอะค่ะนะคะนะคะนะคะแต่ว่าวางยิงคนแรกให้ว่าก่อนเถอะค่ะเชิญครูวาก่อนก็ได้ครับขอบคุณค่ะนี่เลยค่ะวาเลือกเครื่องเพชรแล้วก็นาฬิกาผมขอเหตุผลในการเลือกของพวกนี้หน่อยได้ไหมครับแล้วทำไมผมถึงต้องเรียกคุณมาเป็นคู่ชีวิตของผมวาคิดว่าสิ่งของพวกนี้สามารถสร้างความมั่นคงให้วาได้ค่ะและมันก็ทำให้วาดูรวยถ้าคุณเลือกวาเวลาคุณไปออกงานสังคมรับรองว่าคุณไม่อายคนแน่นอนค่ะและที่สำคัญวาเป็นคนเข้ากับคนง่ายค่ะชอบช่วยเหลือคนอื่นถ้าคุณเลือกวาไปเป็นคู่ชีวิตรับรองว่าเราจะส่งเสริมกันไปในทางที่ดีได้ค่ะเงินชดใช้แกก็คงไม่มีให้ฉันแน่นอนผมขอโทษครับคือผมมองไม่เห็นทางจริงๆนะครับมองไม่เห็นแล้วจะออกมาเดินให้เป็นภาระคนอื่นเขาทำไมล่ะขอโทษนะครับถ้าอย่างนั้นคุณช่วยพาผมเดินหลบคนหน่อยได้ไหมครับผมจะได้ไม่เดินชนใครอีกเดินชนฉันทำกระเป๋าฉันตกทำชุดฉันเปื้อนแล้วยังจะมีหน้ามาขอความช่วยเหลืออีกเหรอหน้าไม่อายจริงๆถ้าคุณช่วยผมจะให้ค่าตอบแทนคุณก็ได้ครับแกเนี่ยนะจะให้ค่าตอบแทนฉันงั้นเหรอเดินให้มันไม่เซไปเซมาให้ได้ก่อนไหมพ่อแล้วก็เก็บเงินที่แกจะให้เนี่ยไว้รักษาตาแกดีกว่าจ
จะได้ไม่ต้องเป็นภาระมาเดินเกะกะขวางทางคนอื่นนี่คุณผมก็แค่ขอให้คุณช่วยนิดหน่อยเท่านั้นเองถ้าคุณไม่อยากช่วยก็บอกกันดีๆก็ได้นี่ครับไม่เห็นต้องมาดูถูกกันแบบนี้เลยปากดีนะละแกขอให้ช่วยเหรอได้เดี๋ยวฉันช่วยส่งเคราะห์ให้ก็แล้วกันทำแบบนี้ไม่เกินไปหน่อยหรอคุณไม่เกินไปหรอกนี่ยังน้อยไปด้วยซ้ำสำหรับที่แกทำกับฉันถ้าไม่ติดว่าวันนี้ฉันมีดูตัวแกได้โดนอีกแน่ไอ้ขอทานตาบอด แค่คนแรกก็ไม่ผ่านซะแล้วครับแล้วคุณหยกล่ะครับทำไมถึงเลือกของพวกนี้ล่ะครับชีวิตหยกลำบากมาทั้งชีวิตชาตินี้ทั้งชาติจะไม่ขอกลับไปลำบากอีกแล้วหยกก็เลยเลือกโฉนดที่ดินเพื่อเป็นหลักประกันกับชีวิตหยกเพราะถ้าเงินหมดก็ยังเหลือที่ดินเอาเข้าไปจำนองได้ส่วนพวกทองไม่ขายก็เอาไปจำนำค่ะถ้าคุณปีเตอร์เลือกหยกจากนี้หยกก็คงไม่ต้องกลับไปลำบากอีกแล้วค่ะทำบุญทำทานให้คนพิการด้วยนะครับบาท2บาทก็ได้ครับผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับวันนี้ผมยังไม่ได้กินข้าวเลยผมขอเงินหน่อยได้ไหมครับสักบาท2บาทก็ยังดีครับฉันก็นึกว่ากลิ่นอะไรเตะจมูกฉันที่แท้ก็กลิ่นขยะเปียกจากตัวแกนี่เองคุณครับผมหิวจริงๆนะครับช่วยผมหน่อยได้ไหมครับหน้าฉันมันเหมือนคนมีเงินนักหรือไงแกไม่เห็นหรอฉันทำงานเหน็ดเหนื่อยฉันก็ลำบากนะแกมีมือมีเท้าครบแกก็หางานทำเอาเองสิแต่ตอนนี้ผมหิวจนไม่มีแรงจะเดินแล้วนะครับถ้าแกยืนยันที่จะขอฉันก็จะให้ขอบคุณนะครับที่เมตตาผมไม่เป็นไรจ้ะแค่นี้ฉันให้ได้อ่ะนี่มันขยะนี่ครับใช่ก็ตัวแกมันเหมาะกับขยะก็ถูกแล้วนี่กินให้อร่อยนะฉันขอตัวเฮ้ยเต๋อเอ้ยวันนี้จะได้แฟนดีๆสักคนไหมเนี่ยอ๋อครับแล้วคุณล่ะครับคุณลูกหมูที่ฉันเลือกขวดนมของเล่นเด็กเนี่ยเพราะว่ามันเป็นความฝันของฉันนะคะฉันอยากมีลูกอยากมีครอบครัวที่อบอุ่นเงินทองไม่สำคัญขอแค่รักกันดูแลกันร่วมทุกข์ร่วมสุขไปด้วยกันแค่นั้นก็พอค่ะไปไหนคะจะข้ามถนนเหรอคะใช่ครับผมจะกลับบ้านนะครับบ้านคุณอยู่ตรงไหนให้ฉันไปส่งไหมคะจะดีเหรอครับดีสิคะรถผ่านไปผ่านมาตั้งเยอะตั้งแยะเลยมันจะเป็นอันตรายกับคุณเปล่าๆนะคะแล้วคุณไม่รังเกียจผมหรอครับฉันจะไปรังเกียจคุณทำไมล่ะคะก็คนที่เดินผ่านไปผ่านมาเราเห็นผมในสภาพนี้เขากำลังเกลียดผมกันทั้งนั้นเลยครับอย่าคิดแบบนั้นสิคะอย่างน้อยก็มีฉันที่ไม่รังเกียจคุณแล้วนี่คุณรีบไหมคะเดี๋ยวฉันไปส่งไปค่ะเดี๋ยวฉันดูรถให้ได้ครับขอบคุณมากนะครับผมเลือกได้นะครับว่าใครที่จะมาเป็นเจ้าสาวของผมผู้หญิงคนนั้นเป็นหยกใช่ไหมคะหรือว่าผู้หญิงคนนั้นก็คือคุณลูกหมูครับฉันเหรอคะใช่ครับอะไรคะอย่างนี้มีอะไรดีกว่าฉันนั่นสิคะคุณเอาอะไรมาเป็นตัววัดคะแบบนี้มันไม่ยุติธรรมเลยนะคะเหตุผลที่ผมเลือกคุณลูกหมู
ก็เพราะว่าเขาไม่เคยดูถูกหรือเล่นเกมคนอื่นเหมือนที่พวกคุณสองคนทำไงครับดูถูกอะไรกันคะฉันยังไม่ได้ทำอะไรเลยนะคะนั่งสิคะทำไมคุณปีเตอร์ถึงพูดแบบนี้พวกคุณจำสิ่งที่พวกคุณทำกับขอทานตาบอดเมื่อเช้าได้ไหมครับเลือกบอกนะคะว่าใช่ครับผมคือขอทานตาบอดนั่นเองคุณจะมาเข้าใจผิดนะคะคุณปีเตอร์คือตอนนั้นโยแค่เหนื่อยอาจจะทำไปเพราะอารมณ์ร้อนว่าก็เหมือนกันค่ะว่าก็แค่ตกใจเลยแสดงพฤติกรรมแบบนั้นไปผมว่าไม่ใช่หรอกครับมันน่าจะเป็นที่นิสัยของพวกคุณมากกว่าขอบคุณพวกคุณสองคนมากเลยนะครับที่เสียเวลามาในวันนี้เชิญพวกคุณสองคนกลับไปได้แล้วครับตัวเปล่านะครับคุณนี่มันขอบคุณมากนะครับคุณลูกหมูขอบคุณฉันเรื่องอะไรคะขอบคุณที่คุณช่วยเหลือผมไปตอนนั้นผมว่าผมมองคนไม่ผิดจริงๆตอนนี้เรารู้จักกันแล้วนะครับจากนี้ไปผมขอดูแลคุณเองนะครับค่ะยิ้มแค่นั้นมันก็ทำให้คิดไปไกลยิ้มแค่นั้นเธอก็ทำฉันใจละลายยิ้มแค่นี้ก็เก็บไปฝันตั้งมากตั้งหลายได้โปรดเธอยิ้มอีกทีได้ไหมถ้าหากว่าเธอนั้นมีใจยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าไม่มีใครยิ้มให้ฉันอีกทีถ้าเธอมีใจ